หนักอะไรว่าหนักปลาละหวังว่าคงได้ปลาเข้ารอบนะครับเดี๋ยวรอติดตามดูไปกันเลยครับวันนี้เรื่องไม่มีหลังคานะครับเอาหลังคาออกครับอยากทดสอบดูร่างกายตัวใหญ่ไหมเปิดประทุนครับพูดง่ายเฟอร์รารี่เปิดประทุนไปกันเลยครับไปกันเลยเก็บประโยชน์หลังคาเก็บประโยชน์ไว้เลยนี่เอาง่ายเนาะนี่เอาง่ายเนาะวางมือเด้อเพียงเด้อหนักอะไรว่าหนักปลาละปลากินแล้วเว้ยบีปลากินแล้วพี่เกมขึ้นมาเลยมีลูกเดียวไม่ต้องวางเอากลับบ้านเลยไปนู่นเลยนั่นไปดิสิไปขับดิเดี๋ยวบีมานี่ก็ได้บีมากันนะก็ได้จับอยู่ข้างในเลยเรือใครไม่รู้นะมันก็พอได้อยู่เนาะมันขาดมาหรือมันยังไงมาไม่รู้นะไม่เก่งมันพังไงแต่ตัวเรือมันได้เปล่าฮะเรียบร้อยชื่อเรือไม่มีของเขาปลูกไว้อยู่โชคชนะชัยใช่ปะมั้งอยู่นู่นมั้งไม่มีแล้วมันอยู่ช่วงเนี้ยนี่มานี่
เคยูนี่แล้วบอกว่า2 ตัวได้นะ4 ตัว โอเคใช้ได้อยู่ปล่อยเลยปล่อยนะตัวนั้นปล่อยนะเลี้ยงรอพวกได้อยู่ปูเห็นปะปลาอะไรยกเอาออกมาแล้วอ่ะออกได้ไง ออกอะไรครับยังไม่ให้นี่เลยเมื่อกี้ เหรอเหนื่อยครับพลังงานเหนื่อยใช่ไหมเนี่ยเหนื่อยอ่ะมากเยอะมากเมื่อกี้ภาพมันเบลอรีเส้นใหม่ จริงครับมากบอกเลยจำไปเจอข้าวหลามว่านไปหมดขนมปังสตรอเบอรี่
ด้วยกันครับ